ว่าจะกลับมาบ้านได้นะมึงอะเกิดอะไรขึ้นวะคุณยายข้างบ้านเพิ่งเสียลูกหลานเขาเลยมาขนของกันเหมือนจะขายบ้านให้คนอื่นมาอยู่ต่อด้วยมั้งมึงพูดจริงปะเนี่ยดิใครเขาโกหกกันเรื่องแบบนี้วะมึงรีบจังอะผมเพิ่งรู้เรื่องคุณยายนะครับ เสียใจด้วยนะครับ แต่ผมจะอยู่ข้างๆพี่จากอีกฝั่งนะครับ พี่พัดเป็นพี่ชายใจดีของต้าย